วัสดีค่ะสุชาดาตันติโอฬารสังพาร์ทเนอร์แผนก FAST จาก EY ค่ะการนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อการระดมทุนและการสร้างทางเลือกใหม่ๆในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อรองรับแผนการเติบโตทางธุรกิจรวมทั้งเป็นการเพิ่ม value และตอบโจทย์ key stakeholder เช่นผู้ถือหุ้นใหญ่ของกิจการการนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนอกจากจะเป็นการเสริมสร้างโอกาสทางธุรกิจยังเป็นการสร้างแบรนด์ของกิจการให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นการนำบริษัทเข้าจดทะเบียนนอกจากจะสร้างโอกาสแล้วยังดึงดูดให้บุคลากรและทีมงานมืออาชีพมีความสนใจในกิจการของท่านและสามารถส่งต่อดำเนินธุรกิจไปยังเจเนอเรชันถัดไปของธุรกิจครอบครัวภารกิจ IPO เป็นงานที่ยากและท้าทายเพราะฝ่ายบริหารมีภารกิจมากมายที่ต้องบริหารและก็ตัดสินใจซึ่งหนึ่งในนั้นคือการทำ IPO และก็ Capital Strategy การบริหารให้ธุรกิจต้องเติบโตและในขณะเดียวกันต้องรับมือกับการเตรียมความพร้อมในการเป็นบริษัทมหาชนที่ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆที่มากขึ้นจากประสบการณ์ของเราในการให้บริการกับบริษัทที่เตรียมความพร้อมในการที่จะทำ IPO เราพบว่าปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จมีดังนี้การเตรียมความพร้อมในทุกด้านของธุรกิจการไม่ underestimate ประเด็นปัญหาในการจัดทำบัญชีการจัดทำงบการเงินการดูแลควบคุมภายในรวมไปถึงการจัดโครงสร้างที่มีความยืดหยุ่นและยังตอบโจทย์ทางธุรกิจการเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรการบริหารจัดการโครงการที่ดีหรือ PMOการที่ท่านมีที่ปรึกษาที่มีประสบการณ์ที่เชี่ยวชาญจะยิ่งช่วยทำให้ท่านมีความมั่นใจในการเลือกทางเลือกต่างๆในการประเมินความเสี่ยงในการค้นหาทางเลือกที่เป็นไปได้รวมทั้งจะสนับสนุนให้ท่านสามารถตัดสินใจเลือกทางเลือกได้อย่างมั่นใจค่ะเพราะ EY มีทีมงานที่มีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านไม่ว่าจะเป็นการจัดโครงสร้างธุรกิจภาษีการจัดทำงบการเงินรวมถึงการให้บริการสอบบัญชีที่ EY ได้รับความไว้วางใจในการให้ตรวจสอบงบการเงินของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งครอบคลุมในทุกอุตสาหกรรมและในกลุ่มบริษัทที่เตรียมตัวทำ IPO EY ก็ได้รับความไว้วางใจให้เป็นที่ปรึกษาทางการเงินการจัดทำงบการเงินภาษีและการควบคุมภายในมาโดยตลอดหากท่านสนใจในบริการที่เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมเพื่อการ IPO หรือต้องการเข้ามาพูดคุยเพื่อประเมินทางเลือกต่างๆรวมทั้งพิจารณาตัวช่วยในการทำ IPO ของท่านสามารถติดต่อ EY ได้เสมอตามช่องทางการสื่อสารดังต่อไปนี้ค่ะแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ